ฮัลโหลได้ว่ายังไงเหรอตอนนี้เธออยู่ไหนอ๋อฉันก็อยู่ห้องสมุดเหมือนกันเราไปดูหนังกันไหมอ่ะโอเคได้มีนเธอก็อยู่ชั้นนี้เหมือนกันเหรอใช่แล้วฉันอยู่ที่นี้ไปเราไปดูหนังกันเถอะไปกันเถอะไม่ไหวแล้วมึงนี่ถ้าใครได้ขึ้นไปบนนั้นนะชาติหน้าจะได้เกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์สวยกว่าเก่าอีก100 เท่าจริงเหรอพ่อจริงสิขอต่อเลยค่ะพ่อเนี่ยมีนเรื่องเนี่ยที่ฉันอยากเอาไปดูที่หอว่าทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวฉันคิดก่อนนะอ๋อฉันคิดออกแล้วเอาหูเธอมานี่มันจะดีเหรอดีสิขอแป๊บนึงหลังปักไปกันแล้วสวยไหมเธอมีวิธีอะไรเหรอฉันมีวิธีสิเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เราฟังนะคือแบบว่าเราเอาเห็ดซีรีที่เราไว้ในขายจะดีไหมจะดีเหรอดีสิที่ไหนน่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังนะเอาหูมานี่อ๋อโอเคใช่ไหมเข้าใจโอเคอุ๊ยกลุ่มอะไรอ่ะเพื่อนมีใครสนใจหนังเรื่องใหม่บ้างไหมมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะมีเรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G หรือเปล่าสนใจมากนี่ได้มีคนสนใจทักมาแล้วโอ้เขาต้องการหนังเรื่องอะไรอ่ะหลวงพี่แจ๊ส 4G เรากำลังมีพอดีเลยใช่เธอก็ตอบเข้าไปเลยสิฉันตอบตกลงเข้าไปเลยนะโอเคฮัลโหลค่ะใช่กลุ่มที่เราคุยกันไว้ใช่ไหมคะที่สั่งเรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G อะค่ะเราจะเจอกันที่ไหนอะคะอ๋อได้ค่ะที่ค่ะเดี๋ยวไปเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะเรากำลังจะได้ลูกค้ารายแรกแล้วดีใจจังเลยฉันก็ดีใจเหมือนกันตำรวจไหมตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 มาตราที่ 29 การได้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่งแก่งานแพร่เสียงแพร่ภาพอันมีลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติโดยไม่ได้รับอนุญาตจากมาตราที่ 15 ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยได้กระทำดังต่อไปนี้ 1. จัดทำสู่ทัศนวัสดุภาพยนตร์หรือสิ่งบันทึกเสียงแก่งานแพร่เสียงแพร่ภาพไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน 2. แพร่เสียงแพร่ภาพที่ซ้ำกันไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน 3. จัดให้ประชาชนฟังเสียงหรือแพร่ภาพโดยเรียกเก็บเงินหรือผลประโยชน์ทางการค้า